สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเที่ยวตลาดลานโพนาเกลือพัทยากันนี่เลยตลาดอยู่ติดกับทะเลแบบนี้ ทางเดินระหว่างจากที่จอดรถไปในตลาดนะคะก็จะมีของขายเยอะแยะเต็มไปหมดให้เราเลือกซื้อเลือกหากันได้นี่น้ำมะพร้าวสดๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เลือกซื้อเลือกหาอาหารทะเลสดๆเรียบร้อยแล้วนะคะด้านข้างของตลาดจะมีสวนสาธารณะนะเราสามารถนำเสื่อไปปูนั่งพักผ่อนหย่อนใจที่นั่นกินอาหารทะเลสดๆของเราได้เลยนะคะหรือใครที่ลืมเอาเสื่อมาเขาก็จะมีบริการให้เช่าเสื่อผืนละ40 บาทถัดจากสวนสาธารณะนะคะก็จะมีทางเดินให้เราเดินขึ้นไปชมทะเลพัทยาเขาไม่ให้ห้ามนำสัตว์เข้ามาเฮ้ย หนูมีเหาอ่ะดูบรรยากาศดีมาก เดินชมทะเลสวยๆผมสยายปิวสลวยนะคะน้ำไม่กล้าเล่นแต่สวยดีเราเข้าไปดูด้านในตลาดว่าจะมีกุ้งหอยปลาปูของทะเลสดๆให้เราเลือกซื้อเลือกหาอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลยจ้านี่หอยที่เราซื้ออ่ะโซนแรกนะคะที่เราจะพาไปนะเป็นโซนที่ขายผลไม้แล้วก็ของทะเลแปรรูปนะคะสามารถซื้อไปเป็นของฝากได้เลยถัดจากโซนของแห้งของฝากนะคะก็จะเป็นโซนอาหารทะเลสดๆละใครชอบกุ้งชอบหอยชอบปลาชอบปูนะคะดูเอาไว้นะเผื่อมีโอกาสมาพัทยาก็มาเลือกซื้อกันเลยเปรี้ยวอะไรพี่จ้าหอยหวานไว้สูงตัวใหญ่แล้วดูกุ้งกันต่อนะจ๊ะ400ใหญ่ๆครับ